ยอมรับแบบแมนๆจินตลาภูลลาภเผยแต่งงานแล้วตั้งแต่อายุ16ปีเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงเสน่ห์อย่างจินตลาภูลลาภที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกสาวลูกทุ่งที่เสียงเป็นเอกลักษณ์และมีทรงผมหน้าม้าซึ่งเป็นผมประจำตัวเธอเลยก็ว่าได้แต่หากย้อนกลับไปเป็นนักร้องสาวเสียงพิณจินตลาเคยเปิดใจกรณีแอบแต่งงานมาแล้วและยอมรับว่าใช้คำนำหน้านางตั้งแต่อายุ16ปีและไม่เคยคิดที่จะปิดบังแต่สาวจินตลาอยากให้แฟนเพลงสนใจเรื่องงานมากกว่าขอบคุณแฟนเพลงที่ให้ความเข้าใจและให้กำลังใจยืนยันไม่มีการเปิดตัวสามีและยอมรับว่าเธอเองแต่งงานตั้งแต่อายุ16แต่ว่าตอนนั้นจินเองยังไม่มีใครรู้จักมากเหมือนทุกวันนี้ตอนนั้นก็คิดตามประสาเด็กๆ เป็นวัยรุ่นพอมาถึงตอนนี้ก็ยอมรับทุกอย่างขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวค้นนะคะรักทุกคนค่ะ